สวัสดีครับเทนสเตอร์ครับวันนี้ผมจะพาไปที่คาเนปาเป็นอู่และมิวเซียมรถที่มีชื่อเสียงในการรีสตอร์รถแข่งและรถคลาสสิกโดยเฉพาะ Porsche 959 แต่ก่อนจะพาไปผมขอบินไปเที่ยวอลาสก้าแป๊บนึงนะครับ Tenster Garage Powered by Tross Midas Window Filmถนนที่阿拉斯ก้านี่มันสวยมากๆนะครับมิชชั่นของเราเนี่ยก็คืออยากจะเห็นมูสตัวเป็นๆแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดที่แรกที่เราไปก็คือซีวอร์ดซึ่งเขาจะมีโบ๊ททัวร์ที่พาดูธรรมชาติรอบๆที่สวยงามมากมานั่งเรือเล่นดูเกรเซียร์กับหาปลาวาฬเพชรฆาตนะครับก่อนที่จะไปเรนสปอร์ตรีวิวเนียนเราก็มีการทัวร์แบบ阿拉斯ก้าก่อนเบาๆแต่ว่าก็ดูสวยงามดีนะธรรมชาติที่นี่แม่งสุดยอดทางก็สวยไม่ได้นะไม่มีปอร์เช่ขับมินิแวนเราก็ได้เห็นหลายอย่างแหละคิลเลอร์เวลได้เห็นนู่นเห็นนี่แต่ว่าสิ่งที่หายากแล้วเราโชคดีที่ได้เห็นก็คือเกลเซียร์คาร์วิงภูเขาน้ำแข็งที่แยกตัวลงมานั่นเองสวยงามมากมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหาดูยากมาก拍上了，可能是一拍呢。To appreciate today as Kenai Hills National Park. ดูคลื่นดิก็จุดหมายต่อไปก็คือ Denali State Park ซึ่งอันนี้เราหวังไว้มากว่าเราจะได้เห็นตัวมูสเราก็ขับวนไปวนมาแบบเกือบจะทั้งวันน่ะเราก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราไปถึงปลายฤดูกาลแล้วก็ระหว่างที่กิฟต์อัพแล้วอ่ะก็กำลังขับรถกลับมาก็เห็นรถข้างหน้าจอดเราก็เลยจอดตามแล้วมองไปก็ใช่แล้วครับเจ้าตัวมูสนั่นเองเดินสง่างามมากข้ามถนนต่อหน้าเราเลยว้าวที่กุ๊กเดินมามิชชั่นคอมเพล็กซ์ครับไปดูรถกันต่อดีกว่าวันนี้ผมจะพามาดูนะครับที่สถานที่เรียกว่าคาเนปานะครับเป็นสถานที่ขายรถซ่อมรถรีสตอร์รถที่เป็นรถหายากทั้งหมดแล้วก็โดยเฉพาะจะมีชื่อเสียงมากนะ Porsche 959 ก็เดี๋ยวลองไปดูทัวร์กันว่าทำอะไรบ้างขายนะคันนี้ขายแบบคุณเอคันนี้เปล่าหมายถึงลูกล้อครับไม่ใช่คันนี้มันขายนะ ขายรถคันนี้คือโชว์รูมถูกไหมใช่แล้ว ขาย ใครจะซื้อบอก สวยมากเลยนะคันนี้ใช่สวยมาก
อันนี้อู๋ก็ชอบมากนะ ผมบอกเขาทำ RPP เขาลายนี้เลยวอลลี่จีนเนี่ยมีอยู่คันเดียวเลยเพราะรถเขาสีน้ำเงินอยู่แล้วอ่ะ เท่ดีนะมันแบบไม่ต้องเนียบนะมันก็แบบไปเรื่อยไม่โค้งไม่อะไร ไม่สนเนี่ยฟังก์ชันล้วน เหนื่อยแล้ว ๆมุดใต้ท้องรถเมล์สบาย แต่ว่านี่เป็นรถจะเป็นรถที่แบบรีสตอร์หมดเลยนะ สังเกตดูว่ามันจะไม่ใช่รถที่แบบเหมือนเก็บแบบมิวเซียมเก็บอ่ะคันนี้นี่ฟูลลี่รีสตอร์เลยวับ เร็ว ใหม่หมดอันนี้ดูนี่กระจกยังไม่ได้ใส่ผมแบบนี่รู ดูกระจก ไม่ใส่กระจกแต่ยังไม่ได้ใส่อันนี้จะเป็นฝาปิด แต่ว่าถึงเวลาจะแข่งก็ต้องเปิดนะฮะบอกว่ามันเอาเครื่อง6สูบ2เครื่องมาต่อกันอะเป็น12สูบนี่ฮะแอโร่ยุค60ไม่ธรรมดานะครับนี่ปรับได้ด้วยปรับดาวน์ฟอร์สได้นี่ไม่น่าจะมีใครขับไหวอะไม่น่าจะมีใครขับไหวกีกี้ต้องให้กีกี้ขับกีกี้ดูอยู่มาซื้อไปขับให้ดูหน่อย โอ้โหนี่เครื่องแฟลต12 ใช่ แม่งเอาเครื่อง6สูบ2เครื่องมาต่อกันอ่ะ ใช่บ้าไปแล้วอะ คันนี้ ครับ ที่เลนสปอร์ตในยูเนียนยังไม่มีเลยอ่ะ ไม่มี ฮะใช่ป่ะอันนี้เลนสปอร์ตไม่มีนะฮะ อันนี้มันแพงไป อันนี้มันแบบมันโหดร้ายมาก ใช่ มันมีอยู่ไม่กี่คันอันนี้มีน้อยจริง ซื้อไม่ไหว มันไม่บอกราคาลองถามราคาไหม ลองดูดิเนี่ยมันเซลล์มันอยู่ในห้องเนี่ย นี่ผมว่าแม่งต้องมีประมาณสัก18 ล้านนะ ไอ้รู้เหมือนกัน ช่างเยอรมันบอกว่า10 ล้าน อ๋อเหรอ 10 ล้าน US ก็เป็นไปได้นะ 10 ล้าน US ก็10 ล้าน US ก็380 ล้าน 360 ล้านเอง 360 ล้านเอง ชิว ชิว ๆอันนี้เทอร์โบเอสสีดำๆมองไม่เห็นเลยเนี่ยดูนี่เป็น 912.4 Clean Clean นี่โชว์รูมรถนะ ซื้อได้ทุกคันที่เห็นอยู่ในนี้นี่ผมว่าทีเด็ดอีกคันนะ 924 GTS นี่เป็นไลท์เวทเป็นเหมือนคลับสปอร์ต 924 Carrera GTS คลับสปอร์ตมันคือคลับสปอร์ตแหละเพราะว่ามันคือกึ่งรถแข่งอยู่แล้ว Race Car for the Road 924 Carrera GTS จะต่างกับ 924 Carrera GT ธรรมดาหลายอย่างแต่ว่าที่สำคัญก็คือเนี่ยนอกจากไฟป๊อปอัพแล้วเนี่ยคืออัน 924 GT เนี่ยสกู๊ปเนี้ยมันจะมีอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ข้างในแต่ว่าพอเป็น 94 GTS เนี่ยอินเตอร์คูลมันจะย้ายไปอยู่ที่ข้างหน้านะครับให้รับลมมากขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ไลท์เวทขึ้นคือ 91 อันนี้มันเป็น 917 Long Tail นะมันก็เลยจะมีทำมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับไออันที่เราเห็นที่เลนสปอร์ตรียูเนียนเนี่ยมันจะเป็นช็อตเทลซะกหมดเพราะลองเทลนี่มันหายากมากๆมันทำมาแป๊บเดียวเราได้มีโอกาสมาเดินดูเวิร์กช็อปกับ Bruce Canappa เลยนะครับสุดยอดมากจะสังเกตว่าจะมีแต่ 959 เยอะมากคือที่นี่เขาขึ้นชื่อ 959 มากคือเมื่อก่อนเนี่ย 959 เนี่ยมันไม่สามารถจะนำเข้ามาในอเมริกาได้แต่ Bruce Canappa เนี่ยสามารถทำให้รถเนี่ยมันวิ่งได้ในอเมริกาได้นี่เจ้าของอู่พาทัวร์เองนะ Bruce Canappa นะนี่ซันฟิลGT Prototype ของเจอร์รี่ไซน์ฟิล Getting closer? Oh, there you go. Perfect. โอ้โหข้างในนี่มันยัง Especially with those โปรโตไทป์มาก Yes. This is super. ๆเฮ้ยผมว่าอันนี้แบงค์ตื่นตาตื่นใจนะไคล่า GT Prototype เนี่ย Super. Thank you.
สาเหตุที่คาเนป้ามีชื่อเสียงใน959 มากเพราะว่าเมื่อก่อนนี้959เนี่ยนำเข้ามาในอเมริกาไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ผ่านการเทส crash แล้วก็ไม่ผ่าน emission control นะครับบิลเกตกับเพื่อนๆเนี่ยก็เลยไปล็อบบี้ให้ออกกฎหมายมาว่าให้มีกฎหมายรถโชว์ก็คือทุกคนก็เอารถ959มาในแต่รถโชว์แต่ขับไม่ได้แต่ว่าคุณคาเนป้าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอเวลาผ่านไปเขาก็สามารถที่จะทำ959ให้มันผ่าน emission control ได้มันก็เลยกลายเป็นรถที่ถูกกฎหมายไปในที่สุดด้วยการใส่โมเทคนี่แหละน่าจำไม่ผิดแล้วก็ปรับปรุงให้มันผ่านไอตัวกฎหมายเรื่องอากาศเป็นพิษนี่เขาก็เลยได้เป็นน่าจะลองจากมิวเซียมก็ต้องเป็นเขาแล้วนี่แหละสุดยอดมากๆนะครับ959ทั้งนั้นเพียบ F40 ก็มีนะที่นี่คือเป็นที่เซอร์วิสทั้งรถแข่งรถใหม่รถเก่ากูวิงคือพวกรถหายาก restoration ทุกอย่างแบบท็อปของโลกเห็นว่ากูวิงนี่เพียบเลยนะนี่959รับการแบบส่วนใหญ่คือกำลังรีสตอร์อยู่เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายๆนี่คืออะไรเนี่ย F1 ฮิเซอร์นี่เครื่อง12สูบ917ดูครับ959เต็มไปหมดเลยทางสียังมีโอ้รถช็อปก็สวยมากเลยอะเพิ่งออกมาแล้วตอนนี้เขาจะเดินพาไปดูแมชชีนช็อปเพราะว่าไอ้มาร์คัสเนี่ยแม่งบ้าแมชชีนช็อปเพราะมันเป็นแมชชีนช็อปว้าวคือจะเป็นเครื่องมือแบบโบราณอะเพราะว่ารถเครื่องพวกนี้เป็นเครื่องแบบเก่าอะเราก็ต้องใช้แมชชีนที่แบบเก่าด้วยไม่งั้นมันจะไม่ลงตัวอย่างนี้เลยอินสตอลอยู่F1 my god เป็นโฟโตไทป์ด้วยเป็นรถจิวเวอร์ด้วยนะเห็นแบบมันเป็นรถโฟโตไทป์แบบสีดำเท่นะของบานมีกระเป๋าด้วยคือ F50 ที่แม่งแยกเอาชิ้นมาอย่างนี้เลยเหรอนี่ฮะการซ่อม F50 ถอดแชสซีออกมาเลยรถเขาเป็นของซ่อมแบบใช่เจ๋งเพราะอะไรอ่ะเพราะมันไม่ซ่อมอันนี้เป็นพวกของน่าจะเป็นอินทีเรียทั้งหลายอันนี้สายไฟโอเคนี่สายไฟอันนี้เป็นของภายในเนี่ยพวกดูเบาะที่ถอดจากรถแต่ละคันก็มาวางไว้ตรงนี้ก่อนเฮ้ยอันนี้เบาะ959ใช่อันนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จนะเพราะว่าดูแบบเหมือนใส่ภายในแล้วโอ้สวยมากโอ้คอมโบสีนี่มันสวยจริงๆเนาะใช่ใกล้เสร็จแล้วด้วยนะใกล้เสร็จแล้วคือต้องบอกว่าเหมือนบรูซคาเนป้าเนี่ยไอ้คาเนป้าเนี่ยคุณเดคือมันฮอตรอดรถหน่อยๆนะคือมันไม่ได้สนใจว่าใช่คัสตอมไมซ์หน่อยๆนะอย่างไอ้959ถึงมันเปลี่ยนสีกันหลายคันเปลี่ยนภายในคือแบบคือไม่สนเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้มันบอกว่ามันก็จะทำไคล่า GT อะไรเดิมไม่ได้ไม่ก็แบบพวกสีพวกผ้าพวกเบาะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบไม่ได้ทำรถเดิมไงคือทำรถให้มันกลับมาใช้งานได้ใช่ป่ะเพราะว่าแล้วก็เพราะว่ามันใช้งานยากถ้าเป็นรถเดิมๆแล้วก็เห็นมันบอกว่าเมื่อกี้ไอ้ไคล่า GT มันจะทำเป็นคาเนป้าสเปเชียลคือจะเปลี่ยนทำคลาสใหม่ให้ขับง่ายขึ้นทำฟอนต์ลิฟต์ใหม่เปลี่ยนสีอะไรของเขาไม่รู้อะคือแบบเป็นดีนะคือเขาก็ผมว่าอย่างเงี้ยเจ๋งดีไม่ต้องเดิมแดมบ้าบออะไรหรอกเขามันหมดยุคแล้วนะตอนนี้เอาพูดจริงแต่ว่าอย่างว่าแหละรถแบบนี้มันแรร์ใช่มึงจะทำอะไรก็ได้ขอให้มึงทำดีก็มีคนซื้อแต่ถ้าเป็น Ferrari ก็อาจจะโดนด่านิดหน่อยนะใช่แต่ว่านี่มันไม่สนเพราะว่าคันนี้มีปัญหาอยู่แล้วคันนี้ก็ไม่ได้เดิมไม่ได้เป็นสีเขียวนี้แต่เขาขออย่างเดียวว่าขอให้เป็นสีของ Porsche ใช่แค่นั้นนะสุดยอดว่ะที่นี่เหมือนแบบใครเดินเข้ามาก็ได้คือแบบอิสระมากเปิดให้ดูแบบเป็นแบบคนดูมันเป็นมิวเซียมเลยอ่ะเขาคนทำงานเขาก็ทำอยู่อะไรเงี้ยก็แค่แบบอย่าไปกวนเขามากเขาคุยด้วยอะไรเงี้ยนี่สีสวยมาก
คือมันเปลี่ยนสีแบบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นคือ959บอกมาไม่มีสีพวกนี้นะครับ นี่คือแบบเชียดรีสตอร์แล้วก็เปลี่ยนสีเลยนี่เอาลดลงThis is museum. Oh my god, Lancia. เครื่อง1,500 Turbo right เครื่อง1,500 Turbo นะครับรูป5ผมไม่รู้เรื่อง Lancia ผมจะพาขึ้นมาดูมิวเซียมนะก่อนจะไป มันก็เป็นทุกอย่าง Hot Rod รถนี่อะไร Funny Car Drag ก็มี Porsche ISR โอ้ย ISR ที่ผมชอบจริงเลยอ่ะนี่เป็นสองคันที่ชอบที่สุดแล้วเนี่ยจริง934 เทอร์โบก็คือ930เทอร์โบตัวแข่ง 917K โอ้ my god 962คือบรูซเนี่ยที่คาเนป้ามันจะถ้าเป็นคอลเลกชันของเขาเองเนี่ยเขาจะเน้นเป็นรถแข่งนะฮะที่นี่เขาจะเก็บรถแข่งกันเหมือนม้าแข่งนี่รถของ Aerobrock South Speed Shop ไม่ได้เป็นรถแข่งพวก Soul Flat แข่งที่แบบว่าเป็นไอ้พื้นเกลือนี่เชฟรอน B12 พวกรถแข่งโฟโตไทป์สมัยก่อนนี่เป็นNASCAR อินดี้500เก่าซิงเกิลซีเตอร์น่ารัก My size. Your size perfect fit ดูไอ้คันนี้สิ สวยมากเลย ใช่ไหม ไม่ธรรมดานะจ๊ะมันธรรมดายังไงจ๊ะคุณ ดูเบอร์มันดิเคยเห็นไหม เบอร์30เหรอ ไม่ใช่934 and a half อ๋อใช่ อันนี้มันเป็นตัวแบบเหมือนเป็นตัวเฟสลิฟเหรออ๋อปรับ เป็น จุดสอง ใช่เป็นจุด2แบบเป็นแบบเหมือนปรับหางให้ใหญ่ขึ้นแอโร่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย ไม่รู้เลยว่ามันเรียกงี้ ใช่ก็ยังงงเหมือนกัน93ก่อน935ไงนี่คืออันนี้คือ935อันนี้คือ934 34คือจุดสอง อันนี้934.2 เสร็จแล้วก็ดีเวล็อปมาเป็น 935งงเลย สนุกมากเลยนะ นึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้ จบแล้วใช่ไหม จบแล้ว โอเค มันก็เป็นการจบทริปที่สุดยอดครับ ใช่สุดยอดมากโอเค ได้ดูโปรโตไทป์ได้ดูอะไรหลายอย่า ใช่ ง หลายอย่างได้959อะไรหลายอย่าง ใช่ สุดยอดละ เมื่อ5 วันก่อนนึกว่าเจ๋งแล้ว ที่นี่มีโปรโตไทป์เฉยเลยไอ้เหี้ยอะไรวะ นี่มันมีโหดๆเยอะเลยตัวโหดๆเยอะเลยอันนี้ไหม อันนี้ก็เป็น เอากลับบ้านไหม 962นี่เราเห็นจนชินตาแล้วเนี่ย ใช่เยอะมาก เยอะมาก อันนี้ก็คันที่ชนะนะเพราะขับโดยแจ็คกี้อิกกับมาสโรมันดูมาสสักอย่างไม่รู้มวยละไปขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณ Porsche Thailand ขอบคุณ Porsche Thailand ขอบคุณ Frost ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่สปอนเซอร์ตัวเองที่มาเอง แล้วก็ขอบคุณแต่มาดูสปินดูฟิล์มไปบ๊ายบายขอบคุณเพื่อนใช่ไปเจอกัน A few moments later. อันนี้เป็นอีกโชว์รูมอีกฝั่งหนึ่งเดินข้ามมาดู อันนี้ขายแน่ๆแต่ละคันคือแบบกิบร้อย100%นะครับนี่เป็นชิ้นทหารที่2ให้ได้มาออกเลยนะครับจะมีชิ้นนี้มาแปะช่วย Had the most amazing weekend. It was full of work, of course, Yeah. taking pictures, but well, it's like Christmas and birthday Yeah, I think so. It's like anniversary thing. mind blowing, Yeah. amazing, and this is the perfect way for me. I guess I'm going back soon, but this is like a perfect ending for me. Yeah, for me it's a bit You still have a down, little bit. yeah. Well, you still have a bit. little to see. bit of a garage and museums and stuff. Peterson Museum should be nice. Yeah, I think so. Yeah. Oh, see you in Dastreffen? Yeah. Yeah. Okay. See you at the stuff I'm looking forward to, you know.
very good food, nice people, and it's warm. It's very Let's warm. go. Yeah, totally. Yeah, me too. 907 อ้าวก็นี่907เหรอ 907 full cam อ๋อ flat ว้าว full cam flat 8 2.4 liter right hand drive 1 one of one one of one เนี่ย 1 โอ้วันวันเอาอีกแล้วนะไม่จบนะคุณเนี่ย อ้าวมันขับขวา sorry ครับใช่ 0.7 โอเค 2.4 เข้าใจนะ โอเคนะเข้าใจแล้วนะ